สดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาชมการปลูกชบาเมเปิลในน้ำนะครับอันนี้เราปลูกในน้ำได้ประมาณ 5-6 เดือนนะครับไม่มีเวลาที่จะเอาไปใส่ในกระถางนะครับเพื่อนๆเราก็เจริญเติบโตได้ดีมากนะครับเราก็เอามาขยายพันธุ์ต่อสามารถขยายพันธุ์ต่อได้นะครับอันนี้คือต้นเมเปิลนะครับเมเปิลนะครับที่เราเอามาเป็นกิ่งตอนจะพาเพื่อนๆมาดูรากกันนะครับอันนี้ก็เราก็เลี้ยงด้วยน้ำเปล่านะครับดูรากนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับต้นใหญ่มากเลยครับประมาณ5เดือนนะครับดูรากตรงนี้นะครับเห็นไหมครับต้นเมเปิลนะครับพร้อมที่จะลงกระถางแล้วนะครับแต่ไม่มีเวลานะครับแล้วก็เลี้ยงในน้ำไปเรื่อยก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตักได้นะครับเนี่ยตัดเอาไปขยายพันธุ์ในน้ำอีกนะครับแล้วก็จะได้หลายต้นนะครับนี่คือการปลูกชบาเมเปิลในน้ำนะครับต้องใส่ปุ๋ยหน่อยนะครับเพื่อนๆสงสัยจะขาดปุ๋ยนะครับเราจะเติมปุ๋ยกันนะครับเราก็เติมปุ๋ยนะครับเพื่อนๆนี่คือปุ๋ย AB นะครับเพื่อให้ก็เติมได้เลยนะครับเขาต้องการปุ๋ยเยอะหน่อยนะครับอย่างน้อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราก็เลี้ยงเขาไว้ไปเรื่อยๆนะครับตามกิ่งต้องแดงเยอะนี่นะครับเต็มได้สบายรากเต็มไปแล้วครับพร้อมปลูกนะครับเพื่อนๆลงกระถางได้เลยนะครับในการทำก็มีคลิปมาให้นะครับเพื่อนๆลองดูย้อนหลังนะครับใบก็สามารถปลูกได้นะครับใบก็สามารถปลูกได้เลยนะครับนี่คือต้นชบาเมเปิลนะครับสีคล้ายๆขาดปุ๋ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเลี้ยงเพื่อจะปลูกกระถางนะครับนี่คือการปลูกชบาเมเปิลในน้ำครับผมขอบคุณครับ